วัสดีค่ะพบกันในใครๆก็เข้าครัวค่ะวันนี้ลิจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการทำฮอกไกโดมิลเบรดค่ะเป็นขนมปังนมสดนะคะที่เป็นที่นิยมกันมากสำหรับเด็กๆนะคะเดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันค่ะว่ามีอะไรบ้างเราไปดูส่วนผสมของขนมปังนมสดกันค่ะแป้งน้ำตาลเกลือยีสต์ค่ะไข่ไก่ค่ะครีมเนยทางจงค่ะหรือว่าแป้งเปียกของเราค่ะส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันค่ะเรามาดูวิธีการทำขนมปังนมสดกันค่ะอย่างแรกนะคะเราใส่ครีมก่อนก็น้ำตาลนะคะละลายน้ำตาลไปในครีมเลยค่ะแล้วก็ยีสต์นะคะผสมไปเข้ากันเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ไปในส่วนผสมแห้งกันค่ะในส่วนแห้งนะคะเดี๋ยวเราใส่แป้งค่ะแป้งขนมปังกับเกลือนะคะแล้วก็เอาตรงส่วนนมส่วนครีมที่เตรียมไว้นะคะเทลงไปเลยค่ะแล้วทีนี้เราก็คนให้เข้ากันค่ะทำง่ายๆนะคะขนมปังทำอะไรให้มันง่ายไว้ก่อนรวมทุกอย่างเข้าไปด้วยกันค่ะแล้วก็คนมันจะได้เนื้อเบาๆหน่อยนะคะขนมปังอันนี้เดี๋ยวเราจะใส่ไข่นะคะแล้วก็แป้งเปียกทางจงที่เราเตรียมไว้ค่ะคนให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วพอมันเริ่มจับก้อนนะคะเราจะมานวดกันค่ะนวดไปประมาณ10นาทีนะคะหรือว่านวดไปจนกว่าแป้งมันจะขึงตึงออกมาเป็นแผ่นฟิล์มได้ค่ะหลังจากที่เรานวดไปได้สักพักหนึ่งนะคะพอขนมปังเริ่มจับก้อนนะคะใส่เนยเข้าไปเลยค่ะค่อยๆดันเนยเข้าไปนะคะไม่ต้องกลัวว่ามันจะแตกฟองออกมานะคะเดี๋ยวมันจะกลับคืนรูปเองค่ะตอนที่เรานวดได้เข้าที่แล้วนะคะพอนวดแป้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงครึ่งค่ะแล้วเดี๋ยวมาดูกันทำ วิธีการทำกันต่อค่ะว่าทำยังไงตอนนี้เราพักแป้งครบ1 ชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาแบ่งเป็น3 ก้อนกันค่ะเวลาจะแบ่งแป้งก็ทำให้มันเป็นแท่งๆจะได้ง่ายๆถ้ามีสเกลนะคะมีตาชั่งก็ชั่งให้นะคะให้น้ำหนักมันเท่าๆกันมันจะได้อบพอดีอันนี้ก็กะเอาเดี๋ยวรีดให้มันเป็นวงรียาวๆนะคะโอ้ผิดครับเสร็จแล้วเราก็พับด้านข้างนะคะเข้ามาตรงกลางเนาะติดแล้วรีดอีกทีนึงนะคะให้แบบแบนที่สุดทำอย่างนี้ทั้งให้ครบทั้ง3 ก้อนเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาลงไปในพิมพ์กันค่ะโอเคเราม้วนเข้ามาแบบนี้แล้วก็ใส่ไว้ในพิมพ์นะคะเดี๋ยวทำอีก2 อันนะคะแล้วเดี๋ยวเราเตรียมเข้าอบกันค่ะเดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้อีก1 ชั่วโมงนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าอบกันค่ะ
อันนี้ปังนมสดของเราก็พร้อมที่จะเข้าอบนะคะเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าอบค่ะเราทาด้วย Egg Wash นะคะเป็นไข่ไก่ค่ะใส่เกลือนิดนึงค่ะเวลาทาไข่ระวังไม้พายไปจิ้มขนมปังยุบนะคะเพราะว่าตอนนี้เราพยายามเก็บลมที่อยู่ในขนมปังให้ได้มากที่สุดค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าอบที่ไฟบนล่างนะคะ180องศาค่ะประมาณ30นาทีเวลาที่เข้าอบนะคะพยายามเอาถ้าเตาที่บ้านเราร้อนนะคะเอาฟอยล์นะคะคุมข้างหน้าไว้ก่อนนะคะเพราะว่าข้างหน้ามันจะไหม้เร็วมากเพราะว่ามันมีส่วนผสมของเนยแล้วก็นมเยอะโอเคเดี๋ยวเราเข้าอบกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขนมปังนมสดของเรานะคะเดี๋ยวเรามาดูไส้กันค่ะตอนนี้มันยังร้อนอยู่นะคะข้างในมันก็จะเป็นนุ่มๆแบบนี้แหละค่ะหอมเนยนมนะคะติดตามวิธีการทำได้ที่ foodtower.tv นะคะพบกันใหม่คราวหน้ากับการทำขนมปังโฮมเมดแฮนด์เมดที่ไม่ใส่สารเสริมใดๆค่ะสวัสดีค่ะ